หน่วยปฏิบัติการพิเศษนานาชาติ The International Special Operation Forces การสาธิตความสามารถที่จัดขึ้นในแทมปารัฐฟลอริดาเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2018 บทสัมภาษณ์ของนาวาโทคอมมานเดอร์รอยเอสปิโนซาจากกองทัพเรือสหรัฐเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐดำเนินการฝึกขีดความสามารถณการประชุมอุตสาหกรรมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ The Special Operations Forces Industry Conference ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 พฤษภาคมหน่วยบัญชาการยุทธการพิเศษสหรัฐ U.S. Special Operations Command เป็นเจ้าภาพจัดงานที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า 12,000 คนในเมืองแทมปาสำหรับการประชุมอุตสาหกรรมกองกำลังปฏิบัติการพิเศษและหน่วยปฏิบัติการพิเศษนานาชาติสาธิตการขับเคลื่อนสถานการณ์ทางยุทธวิธีการสาธิตแสดงสดมีขึ้นในวันที่ 23 พฤษภาคมเวลา 13:30 น.ถึง 14:00 น. The Special Operations Forces Industry Conference 2018 ซึ่งจัดขึ้นในใจกลางเมืองแทมปารัฐฟลอริดาระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 พฤษภาคม 2018 สถานที่จัดคือศูนย์การประชุมแทมปาการประชุมอุตสาหกรรมกองกำลังปฏิบัติการพิเศษ 2018 เป็นเวทีสำหรับกลุ่มหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพื่อสร้างเครือข่ายเรียนรู้และหารือเกี่ยวกับวิธีการที่ Special Operation Forces ดำเนินปฏิบัติการและตอบสนองต่อความท้าทายด้านความปลอดภัยในอนาคตอย่างไรกลุ่มสนทนาการนำเสนอผลงานและการประชุมเชิงปฏิบัติการจะจัดขึ้นตลอดการประชุมและการจัดนิทรรศการผู้นำอาวุโสของชุมชน Special Operation Forces ของสหรัฐจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาโดยบางส่วนจะกล่าวปราศัยบนเวทีและการประชุมต่างๆตัวแทนจากหน่วยบัญชาการยุทธการพิเศษสหรัฐ U.S. SOCOM หน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษนอกภาคพื้นสหรัฐ The Theater Special Operations Command และเจ้าหน้าที่บริหารโครงการจะเข้าร่วมจำนวนผู้เข้าร่วมเป็นพันที่มีการจัดแสดงมากกว่า 350 รายการโอกาสอันดีในการเรียนรู้และสร้างเครือข่ายกิจกรรมในโครงการบางส่วนได้แก่การสาธิตขีดความสามารถของหน่วยปฏิบัติการพิเศษระหว่างประเทศการแสดงนวัตกรรมสถานที่พบปะและสินค้าของ U.S. SOCOM และอีกมากมายการประชุมนำเสนอโดยสมาคมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ The National Defense Industrial Association Special Operations Forces จากสหรัฐอเมริกาและ7ประเทศได้ทำการสาธิตตามสถานการณ์ในบริเวณโดยรอบศูนย์การประชุมแทมปาเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของความร่วมมือของหน่วยปฏิบัติการพิเศษข้ามชาติทีมเหล่านี้ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหารพันจ่าและทหารชั้นประทวนจากโคลัมเบียฟินแลนด์ฮังการีอิตาลีโปแลนด์โรมาเนียสิงคโปร์และสหรัฐอเมริกานอกเหนือจากการเป็นกำลังเฉพาะกิจผสมนานาชาติแล้วทีมยังเป็นความพยายามระหว่างหน่วยงานเนื่องจากยังรวมถึงบุคลากรจากสำนักสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FBI เหตุการณ์ต่อไปนี้ถูกดำเนินการระหว่างการสาธิตขั้นแรกกองกำลังทางทะเลได้แทรกซึมไปยังตำแหน่งสำคัญด้วยเรือยางทางยุทธวิธี Combat Rubber Raiding Craft และเฮลิคอปเตอร์ MH-60 Black Hawk ต่อจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ MH-6 Leaderbird ส่วนหนึ่งได้ส่งทีมสนับสนุนโดยการยิงและทีมสไนเปอร์เข้าประจำการในตำแหน่งที่พวกเขาสามารถสังเกตการพื้นที่เป้าหมายได้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันองค์ประกอบต่างๆของทีมโจมตีเรือยอร์ช Starship ทั้งทางทะเลและทางอากาศ
กลุ่มที่ทำหน้าที่ว่ายใต้ผิวน้ำจะปะทะกับทหารยามของข้าศึกใกล้กับค่ายผู้ก่อการร้ายที่หมู่บ้านในขณะที่องค์ประกอบการว่ายน้ำอีกส่วนหนึ่งจะขึ้นเรือยอชต์จากท้ายเรือในขณะเดียวกัน MH-60 Black Hawk ก็แทรกซึมเข้าโจมตีโดยเฮลิคอปเตอร์ผ่านการโรยตัวด้วยเชือกเร่งด่วนไปยังดาดฟ้าของเรือยอชต์ทีมทำงานร่วมกันเพื่อเข้าควบคุมเรือและค้นหาตัวประกันจากนั้นกองกำลังจู่โจมภาคพื้นดินเคลื่อนตัวไปตามสะพานจากเกาะฮาร์เบอร์และกำจัดจุดตรวจของข้าศึกที่ตั้งอยู่หน้าศูนย์การประชุมแทมปาในเวลาเดียวกันหน่วยจู่โจมทางเรือได้ทำการโจมตีค่ายศัตรูในหมู่บ้านโดยใช้เรือปฏิบัติการพิเศษ Riverine 2 ลำเพื่อช่วยเหลือตัวประกันหมู่บ้านตั้งอยู่บนพื้นที่ศูนย์การประชุมใกล้กับเซลล์พาวิเลียนระหว่างศูนย์การประชุมแทมปาและสะพานไปยังเกาะฮาร์เบอร์ในที่สุดเมื่อองค์ประกอบทั้งหมดถอนตัวออกจากเป้าหมายทีมนักโดดร่มดิ่งพระสุธาก็กระโดดออกจากเครื่องบินขนส่งทหาร MC-130 Combat Talon ที่ความสูง 8,000 ฟีตและลงสู่พื้นน้ำหน่วยปฏิบัติการพิเศษข้ามชาติช่วยเหลือบ๊อบ บัคฮอร์นนายกเทศมนตรีเมืองแทมปาระหว่างการจำลองการช่วยเหลือตัวประกันบ๊อบ บัคฮอร์นโบกมือจากเรือเร็วปฏิบัติการพิเศษ Riverine การประชุมอุตสาหกรรมกองกำลังปฏิบัติการพิเศษและนิทรรศการงานนี้ได้รับการสนับสนุนจาก National Defense Industrial Association เน้นย้ำวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการ USSOCOM ถึงชัยชนะการปฏิรูปและผู้คนโดยมีสมาชิกกองทัพนานาชาติจากประเทศพันธมิตรของสหรัฐเข้าร่วมการประชุม4 วันมีผู้เข้าร่วมดังนี้ผู้เข้าร่วมมากกว่า 11,000 คนจาก37 ประเทศผู้แสดงสินค้าองค์กร435 รายสื่อมวลชน70 ช่องทางเผยแพร่ U.S. Special Operations Command The 75th Ranger Regiment ถ่ายภาพโดย Master Sergeant Timothy Lon Sergeant Jose Reyes Sergeant First Class Jeremiah Richardson Gunnery Sergeant Ryan Scranton Specialist Jared Engerset เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์